รู้สึกไหมแอบกลัวความห่างไกลทั้งที่เราพูดกันบ่อยๆให้เชื่อใจกันเคยรู้สึกไหมว่ามันไม่มั่นใจทั้งที่เราก็ไม่มีใครให้ต้องระแวงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรไม่เข้าใจต้องหวั่นทำไมก็กลัวความห่างหายจะทำเราห่างหายรู้สึกอ่อนไหวโปรดเธอนะเธอช่วยยืนยันให้ฟังสักหน่อยได้ไหมบอกกับฉันว่าไม่มีใครและฉันรู้สึกไปเองโปรดเธอนะช่วยพูดให้ฟังว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงเธอยังคงมี